สวัสดีครับพบกับช่องกินเที่ยวเฮฮาตามภาษาบ้านๆมื้อนี้มีส้มตำส้มตำยังดอกกุ้งข้าวเมิร์ครับหมูผักลองซิมครับเจ้าปูงขางเบาๆเลยท่านขมับติงบ่ค่อยเบาครับแซ่บครับพี่น้องปลาหมึกไม่ต้องแก้หรอกใส่เป็นโตเลยทำเลยครับหมูแซ่บพี่น้องมื้อนี้เลิกทำงานหลายแซ่บคือเก่าอาหารบ้านเฮาในมือใหม่ขันหมูครับกรอบถอดไม่ไหมไม่ถอดเองหรอกเขาให้มากกุ้งเปลือกบนมันแกะใส่ลวดเข้าเสียบความมันขึ้นตัวเราบุรีกินมาได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุกรอบปานแคบหมูครับกรอบ
มือใหม่ตัวผู้ครับแบบลูกจอช่วงนี้กินก่อนละมีโอกาสผมจิบไปไทยที่ท่องเที่ยวเบิ่งไปเที่ยวตามช่องนะครับกินเที่ยวเฮฮาแล้วก็เหลือขาดดูการเที่ยวครับแล้วปีใหม่พบพอกันครับผมแล้วมึงเป็นตัวปากกว้างมันฮิปโปพี่น้องทราบแต่พวกเจ้าก็ต้องไปตามมันหรอกมันนี้มีแขกรับเชิญทางห้องเราคนอย่าบอกก่อนเลยส่วนมันมากเหลือบนแก๊สใส่รถก็เสียบหลายเริ่มเพชรแล้วครับที่อยากบวกเพชรเอาไปมากเพชรใส่เป็นตัวเลยครับจับพุทโธกรอบขอคำสุดท้ายครับก่อนจะปิดคลิปนี่ไงปลาหมึก
ทำยังไงจับยากอีสานบ้านเฮาส้มตำเกิดมามันพอโลดยังไงก็ฝากติดตามช่องกินเที่ยวฮาเฮนั่นเลยด้วยครับ สวัสดีครับ